เลยเว้ยไปแล้วไม่ได้ช่อดอกไม้งานแต่งอะสวัสดีค่ะวันนี้ G Thai 2 ขอนำเสนอวิธีทำ DIY อักษรไฟยักษ์กันนะคะ อันที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ มีขนาด70เซนค่ะความจริงแล้วเนี่ยเพื่อนเนี่ยเขาอยากจะได้สูงตั้ง80เซนแน่แต่ว่าเราหาวัสดุที่สูงเท่านั้นไม่ได้นะคะ ก็เลยทำได้แค่นี้ อย่างแรกเลยก็คือการวาดแบบตัวอักษรลงไปบนกระดาษชาร์ตอ้อยค่ะ กระดาษอันนี้ที่ใช้นะคะก็คือความหนา3มิลค่ะสำหรับงานนี้นะคะที่กำลังวาดอยู่ก็คือตัว N นะคะสำหรับกระดาษชาร์ตอ้อยนะคะที่มีความหนา3มิลเนี่ยอาจจะหาซื้อยากนิดนึงนะคะ ก็ให้ไปซื้อที่ B2S ได้เลยค่ะที่นี่มีแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยราคาก็สมเหตุสมผลสามารถเอามาใช้ได้แผ่นก็ใหญ่มากด้วยแย่แล้วทุกคนคือพอตัดเนี่ยมันใหญ่มากใช้กระดาษเนี่ยเลยต้องเปลี่ยนวิธีนะคะเพราะว่าความจริงแล้วก็แก้ด้วยการเอากระดาษหลายๆชั้นมาแปะกระดาษมันก็จะหนาขึ้นแต่ว่าเพื่อนจะเอาไปวางบนแล็ปท็อปแต่งหน้าใหญ่ๆด้วยนะแล้วก็ถ้ามันไม่แข็งเนี่ยถ้าเผื่อมีลมพัดมาแล้วถือมันร่วงใส่หัวแขกในงานเนี่ยก็จะแย่เอาเดี๋ยวเราหาทางแก้กันเจอแล้วทางแก้ปัญหาของเรานี่เลยค่ะกระดานอัดอันนี้ก็ซื้อได้ที่ B2S นะคะต่อไปก็เป็นเทคนิคนะคะในการตัดโค้งนะคะหรือว่าตัดตัวอักษรที่มันมีช่องว่างอยู่ด้านในนะคะอันนี้ก็คือเราเจาะรูก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาใบมีดเนี่ยใส่เข้าไปได้เลื่อยฉลุก็เหมือนกันนะคะก็ให้ถอดใบมีดออกก่อนนะคะแล้วก็สอดเข้าไปในรูแล้วก็ค่อยประกอบแล้วก็ค่อยเลื่อยค่ะตัดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ตัวเองอันนี้เป็นชื่อย่อนะคะแล้วก็ไปทำให้มันเป็นรูปกล่องนะคะในการทำขอบนี่ขอบก็คือใช้เหมือนเดิมเลยใช้กระดาษชาร์ตอ้อยนะคะเพราะว่ามันง่ายต่อการดัดนะคะก็อย่างอีกตัวพีเนี่ยส่วนที่มันเป็นโค้งถ้ามันใช้ไม้เนี่ยมันจะไม่สามารถดัดได้แต่ว่าถ้าเราใช้กระดาษเนี่ยมันก็จะง่ายโค้งไปตามอย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะตัดขอบเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็มาติดกันเลยค่ะอันนี้เลยขั้นตอนนี้ขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะแนะนำเลยกาวยูฮูฮาร์ดอันนี้ดีมากเลยนะใช้สำหรับติดโมเดลใช้กับทั้งกระดาษแล้วก็ไม้บาซ่าค่ะแต่รู้สึกว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าติดกับโฟมได้หรือเปล่ารู้สึกว่าก็จะละลายนิดๆเหมือนกันต่อไปก็มาทำส่วนโค้งของตัว P นะคะคืออันนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนมาใช้กระดาษชั้นอ้อยนะคะที่หนาแค่ 1.5 มิลเท่านั้นพอเอามาดัดโค้งแล้วเนี่ยกระดาษมันก็ยังหักอยู่ดีนะคะเราก็เลยต้องอาศัยเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะคะก็คือการที่บากนะคะตรงช่วงโค้งเนี่ยเอาคัตเตอร์นี่นะคะกรีดนะคะก็คือให้ช่องมันห่างกันนิดๆนะคะไม่ต้องทำทั้งแผ่นนะคะทำแค่เฉพาะส่วนโค้งที่เรามาร์กเอาไว้เท่านั้นนะคะแค่นี้เองนะคะเราก็จะสามารถดัดกระดาษให้โค้งได้โดยที่กระดาษไม่หักส่วนเรื่องความหนาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเราก็เอา2แผ่นมาประกบกันแค่นี้เองเราก็จะได้ความหนาเท่ากับส่วนที่เป็นตรงๆค่ะเนื่องจากว่าไฟของเราเนี่ยไม่ใช่ไฟที่ดวงใหญ่มากมาร์กเป็นแบบ2แถวคู่กันไปนะคะเจาะรูตามที่เรามาร์กไว้เลยนะคะต่อไปนะคะพอเราทำขอบเสร็จแล้วนะคะนี่ไฟนี่คือใช้ไฟปิงปองนะคะแบบนี้อันนี้นะอันนี้ซื้อมาจากทางเน็ตค่ะอันนี้แบบเป็นสายถ่าน AA 2 ก้อนอันนี้ถึงแม้ว่าบางเว็บเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้ว่า2 เมตรนะคะแต่ว่าเวลาซื้อมาจริงๆเนี่ยมันก็ยาวแค่1.50 มีทั้งหมด10 ลูกค่ะสั้นไปนะคะก็เลยเอามาทำตัวใหญ่ไม่ได้ก็เลยกะว่าเดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวไปทำตัวเล็กค่ะไฟคริสต์มาสนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราใช้แบบเสียบปลั๊กคือความจริงอย่างนี้มันก็ใช้ได้แต่ว่าเวลาเรา
เจาะรูนะคะที่ตัวอักษรเราแล้วเราสอดนี่เข้าไป อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนี่แป๊บนึงถ้ามีอะไรมาแบบดึงข้างหลังเนี่ยปุ๊บมันก็จะหลุดออกมาเลยดังนั้นเนี่ยพยายามไปตามหาซื้อไฟปิงปองแบบที่ถอดหัวได้นะคะ ก็คืออันนี้แบบนี้ไปตามหามาจนได้นี่เขาถอดหัวได้แบบนี้นะนี่ถอดหัวได้แบบนี้เลย พอมันถอดหัวได้มันก็ง่ายเพราะว่าพอเราเจาะรูปุ๊บอย่างนี้แล้วเราก็สอดเข้าไปแล้วก็หมุนหัวคราวนี้เห็นไหมมันก็จะไม่หลุดเนี่ยห้อยได้เลยเนี่ยยังไงก็ไม่หลุดนะคะ มันก็ง่ายต่อการทำงานของเราด้วยต่อไปเป็นการพ่นสีสเปรย์นะคะเลือกใช้สีขาวเพราะว่าอยากให้งานเนี่ยมันสะท้อนไฟแล้วก็สว่างมากขึ้นสีที่ใช้ให้เพื่อนๆไปซื้อสีที่เรียกว่าสีรองพื้นนะคะเพราะว่าพอลองฉีดสีธรรมดาแล้วเนี่ยมันไม่ติดค่ะกระดาษเขาดูดสีเข้าไปแถมกระดานอัดเขายังเคลือบไว้ด้วยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเปิดไฟกันดูนะลองไปทำกันดูนะคะ DIY อักษรไฟยักษ์ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ